เอ้ยมาวานไว้เนี่ยจังหวัดยังอยู่ในกลางภาคอีสานมหาคือตำนานความยิ่งใหญ่สาระคือแก่นสารบอกความในหากเป็นผู้อยู่อาศัยของคนดีรู้ทั้งหมดคนดีอาหารต้องการครับทีมงานและกำลังแสกสิ่งนี้ได้ไหมเรามันความนี้คือสุดยอดนี่คือจังหวัดมหาสารคามส่วนเป็นผู้การชมการสมบัติสารคามกับป้อนวันทวงหมู่ที่หนึ่งที่21บ้านเก็บเท้าคนไม่นำพยักษ์คุณพิสัยหน่วยมากสารคาม3 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปขอนำพาพี่รับเพลงเสียงแห่ทุกท่านผมเป็นสังวัดกับผลงานการแสดงและนักแสดงของชุดงานของการตอบรับครอบครัวได้ปฏิรักท่าพี่น้องเอ๋ยข้างในยิ่งเสียงพี่เสียงแผ่นห่าวข้างในยิ่งเสียงพี่เสียงกองห่าวลุกขึ้นมาเจ้าใส่เด็กคือศิลปะวัฒนธรรมไทยแดนอีสานขึ้นมาจากลูกลอยภูอีสานเสียงเราเสียงน้ำมานั่งฟังแนวมวลชมสนุกฟังเราไทยก็ตุกชื่นชมด้วยความรู้ทีมงานจากปอนอ่อนตัวคณะสายกิ้งกูน้ำผลงานมาปากทานขอได้เชื่อได้ใจจากคุณพาเชี่ยวไว้ให้ดูต่างกันเป็นแฟนทีมงานเจ้าภาพส่งเสียงส่งเสียงได้แฮร์ที่มันเอาทำมันมีเลยต้องตอบแฮร์นะครับพี่น้องวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงกับทีมงานเจ้าภาพ
ลูกคุณแม่พันตองแก้วโสคุณพ่อจะบวชคุณพ่อคุณช่วยคุณแม่อมรแก้วโสคุณอารีคุณปราณีแก้วโสครับรวมถึงคุณแม่คุณโหคุณแม่คุณทองคุณปังคุณพ่อสาวคุณพ่อละครคุณปังนะครับพี่โต้พี่โต้พี่แจ็คครับพี่ยุทธนะครับวันนี้รวมเป็นจังหวะใหญ่กับสมองกับงานอุปสมบทนะครับของนายสุพัฒน์เจ้าขนมรู้ว่านักแข่งของเราวันนี้ที่งานเราทำทุกอย่างสูงนะครับที่ให้ความสนใจแก่ผลงานเราต่อต้นอดตัวมาบอกกับผมรู้สึกเป็นของเราจะต่อด้วยการทำของเราเจ้ากับผมทางตัวในวันนี้คือเสียงพ่อนะครับน้องรัตนาวันเสียงด้วยกันพ่อรวมกับน้องเอิญวาสนาบาโบรวมไปถึงวันนี้คุณแม่พญาเต่าน้อยครับพี่น้องดีจารวนเสียงระฆังทองครับรวมด้วยช่วยกันกับทีมงานอาจารย์นพพงศ์แสวงการดนตรีครับพี่น้องบอกทุกคนก็สูงของมันหนักรู้นะ3 ชุดเต็มนะครับพี่น้องดูยอดก่อนใส่กันเลยวันนี้นักร้องทีมงานต่อต้านพิธีกรผมมาบอกพี่น้องเลยยอดมาจากไอ้พี่น้องเข้าชาดอกเลือดบนเสือนนะครับมารับผิดชอบนะครับเหยียบกันเหยียบกันคนเยอะมากครับวันนี้งานบวชลูกชายดิเกกลวยไปจังสิอาจจะไปคุณเด่นไปจังหวะของมันเวลาหลีทางรถมันไปบ่ได้ยายรถมันไปบ่ได้ไม่รู้น้ำตายังมีมือมาไล่มุมหักของนางยาสุขีวันบุญคนชายสี่คนบลาน้องจะได้จากไอ้น้องจากไอ้สายแลนจงมาเพิ่งกันความสัมพันธ์ก็เลยเกิดไปนอนสนุก
ไปต้นอีกหนึ่งผลงานก่อนลองกันลักเอาพิเศษคนไหนที่เป็นความหลังครั้งอดีตเรียกไม่ได้นะครับทีมงานพวกนักบุญสักเสียงเลยโอ้ดีครับอย่าหมดนานความเศร้าความเสีย
นี่คือเหตุฉุกเฉินนะคะวันนี้รถแห่จาก2ไม่สามารถมาทำการแห่ให้สภามันอยู่ได้วันนี้ขับรถไปที่หนึ่งนะคะมารับใส่งานเป็นแม่แม่คนโอ้ตั้งแต่เท้าที่ตัวเวลาขับรถจะช่วยเปิดที่หนึ่งนะคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะจะแก่อยู่ตรงนี้สัมผัสให้แก่เราเราใจคุณนักบอกต้องเป็น3 จ้าทีมงานกับป้องแม่นะครับรวมเป็นผมไม่ต้องสงสารทีมงานรับแขกน้องใหม่นะครับสิ่งที่เราต้องที่นั้นในพื้นที่ขอฝากทีมงานเราจากหมอในตัววันโตวันจากทีมงานเราทีมงานใหม่ที่ใหญ่นะครับสนใจของข้าพเจ้าจากตลาดโต้รับรองความต้องก่อนได้ทำเป็นกำลังใจถึงแม้คนจะผ่านอาจจะไม่ได้กับที่ยังมีสักนิดน่าที่มีรักษาที่แอบที่กระเทียมมาโผล่คุณท่านได้เข้าตรงนี้เลยเป็นหัวภาษาตัวแต่ผมว่าเป็นอะไรมันสอนอยู่พวกมันได้หัวขาเจ็บที่หน้าแม่กาและตัวน้องนี่นี่เฮียปล่อยจะมาหัวโตไม่แข็งมันเป็นแนวแนวแหวนที่มีทางที่ทำให้ตัวโลกตัวไปตัวอะไรมาแนวหัวนะเฮ้ยเลยไม่หัวใช่
ยางครับยางยาง
เ
เป็นอย่างชื่อเลยเก็บก็ตาเก็บอีกว่าส่วนเขาไปขอบใจส่วนมันมาตัวเป็นน้องผู้ชายส่วนมันอยากต้องไม่นานไปเป็นเพราะว่าที่เด็กเรียนเสียใจเด็กแต่ก็รักมันเดินไปพวกผมมาเล่นมาเสือทางพวกนั้นยังไม่ทำอะไรยังสวยยังได้เอาหนักที่หลังไปได้มาตัวมาเสือมาสัวสาว่าจะเชียร์กันได้สาไม่นะครับจะไปกับช่วงแต่โอ้หาเธอพิมยามใดกระซาหัวมักลาสุดท้ายก็เป็นลายตาแท้คงบ่มีทางคนบางเวลาของเขาโอ้ยเอ็นเดาผู้สาวกันเลยขาดคำบอกว่ามีเขาแต่ไม่ได้นี้คอยบอกเขาฟังตัวเมียเขาบอกเขาฟังคนนี้แต่ก็เต็มเต็มสาวจะพาสาวตกเขาเรื่องเขาต้องตกคนใจฟังไม่ได้แม่มันอาจจะอายุมันเป็นสักถ้าทางพูดมีสักเป็นจะกลับไปได้คนรักคนไหนรักคนไหนเขาว่าท่านเราเรื่องสมศาสมลือเอาโชว์เซ็กซี่สักหน่อยสักการครับเอาคิดว่าตัวเองท่าไหนเซ็กซี่ที่สุดเนี่ยแต่กระดูกสาวถอดไปเครียดเลยเอาตามันครับเคยถึงตัว
มาหาก็ขอสิให้ลุงเนี่ยให้ดูเขาต้องตัดคนไปในการให้แสดงกันมีการที่ผ่านมาเราได้รับก็มีใครย่อมแข่งขันมันเสียขาวกับเสียขาวเสียแดงกับพ่อเสียแดงเอาเดินแดงหนึ่งเอาเดินแดงหนึ่งเอาเงาเดินจันเลยเอาเงาคู่ของกระของเลยไหมเดินแดงหนึ่งเอาเดินแดงหนึ่งต้นทุกจอต้นหัวมาแล้วก็ตัดพิเศษหน้าตาที่ถูกทิ้งถูกเทแล้วก็ไปเติมเติมกันสีหักกับเขาคนนั้นสื่อในที่เล็กที่ไม่หน้าตาดีมาไปเมื่อไหร่กันได้ผู้สีเงินดีสีไปตายทั้งใดก็ไปผู้หญิงนะครับวันนี้จะให้การจัดงานจากน้องคนตัวน้อง พิเศษนะคะพร้อมเรียกเอาหมวกพวกพิเศษสำหรับสา
ทุกคนว่าสิ่งนี้เพื่อนพี่แม่จ๋าเพื่อนจะสู้กันเป็นแทบสิยกไม่พลาดนักแสดงยังโคตรไม่ได้ไปเราไอ้เรารักพี่ไอ้เราเสีย
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ